บ้านที่มันดูวันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นแต่ว่าเหมือนของดีไซน์เป็นโทนสีค่อนข้างเข้มนะใช่สีเทาดำแบบว่าดูเข้มเท่เลยทีเดียวใช่ถ้ามองจากข้างนอกคือเป็นแบล็คบ็อกซ์เลยเป็นกล่องดำเลยแล้วก็จะเห็นว่าค่อนข้างทึบก็คือเจ้าของเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวประมาณนึงถ้าปิดประตูก็คือไม่ต้องรู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงแบบข้างบนอาคารด้วยอาจจะหน้าต่างเยอะแต่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่าเพื่อนบ้านอยู่ในระยะแบบค่อนข้างใกล้ใช่ใช่ซอยมันเล็กครับทีนี้ให้อ๋องเริ่มจากการเล่าให้ฟังนิดนึงว่าขนาดที่ดินเท่าไหร่บ้านกี่ตารางเมตรแล้วก็โจทย์จากเจ้าของเป็นยังไงบ้างโอเคก็ที่ดินประมาณ160ตารางวาตัวบ้านเนี่ย550ตารางเมตรแล้วก็อยู่ในซอยที่จริงๆเป็นซอยตันไม่ได้พลุกพล่านมากแต่ว่ามันค่อนข้างแคบแล้วก็บ้านแถวๆเนี้ยก็คือเป็นบ้านพักอาศัยทั้งหมดเลยคอนเซิร์นแรกคืออยากได้บ้านที่แบบแทบจะปิดอ่ะก็คือ private เยอะๆหน่อยแต่ว่าอยู่ข้างในก็อยากให้รู้สึกโปร่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นความต้องการที่มันค่อนข้างจะคอนทราสต์กันซึ่งลักษณะบ้านที่ภายนอกเนี่ยเราดีไซน์ให้ปิดทึบแต่ว่าภายในเป็นคอร์ดเปิดโล่งอ่ะพี่ก็เคยเห็นมาในหลายๆบ้านยิ่งถ้าเกิดคนทำบ้านในเมืองนะก็อยากได้ลักษณะแบบนี้นะอ๋อใช่ private แต่เปิดโล่งเนี่ยนี่คือทุกคนอยากได้หมดแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าโปรแกรมของเจ้าของอ่ะกับที่ดินอ่ะมันแมทช์กันหรือเปล่าพอเรามี requirement ที่มันพอดีอ่ะกับที่ดินที่มันพอดีด้วยอ่ะเราก็เลยเอา requirement มาขยับออกหุบเข้าอะไรเงี้ยเพื่อให้เกิดมีคอร์ดข้างในพอเกิดคอร์ดข้างในอ่ะแมสมันเริ่มไม่คลีนแล้วเราก็เลยมีตัวระแนงที่เป็นระแนงอลูมิเนียมเนี่ยมาแรปแมสอาคารอีกทีนึงก็เพื่อให้มันดูคลีนขึ้นเพิ่ม privacy ให้กับภายในได้อะไรเงี้ยครับช่วยบังแดดบังฝนได้ด้วยในบางเวลาครับแล้วในแง่ exterior design ฮะลูกค้ามีแบบ reference หรือมีโจทย์อะไรที่ต้องการไหมหรือว่าตอนแรกที่บอกว่าอยากได้ดำๆหรือขาวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ก็คือด้วยลูกค้าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อยากได้อะไรที่มันเป็นเหล็กๆเป็นสีดำๆถ้ามันเป็นสีทาเฉยๆอ่ะมันจะดูเลอะเทอะง่ายมากเราก็เลยต้องพยายามหาวัสดุทดแทนอื่นๆประตูรั้วที่จอดรถเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีนะครับแล้วก็ทำเป็นลายเหมือนแบบเป็นเมฆอ่ะเหมือนเปื้อนมาแล้วเป็นสีสั่งทำมาจากโรงงานเลยครับแล้วก็เถิบไปก็จะเป็นกรอบที่เป็นกระเบื้องสีดำครับแล้วก็ถัดไปทางนู้นก็จะเป็นสี texture ที่เป็นสี texture แนวตั้งสีเทาเข้มครับมันก็เห็นดีเทลของ texture ที่ต่างกันใช่ใช่ใช่แล้วถ้าข้างในตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นงานทาสีบางส่วนก็ทุกอย่างมันก็จะมา mix กันครับแต่ที่เพิ่มเติมก็คือจะมีอลูมิเนียมแท่งสีดำที่เป็นเส้นๆครับอลูมิเนียมก็คืออยู่ด้านบนชั้น2ใช่ใช่ใช่โอเคฮะเดี๋ยวให้อ๋องพาเข้าไปดูด้านในบ้านครับโอเคไปครับตอนนี้เรามาแวะตรงที่จอดรถนิดนึงครับให้อ๋องพูดถึงเรื่องงานดีไซน์หน่อยเพราะว่าก็ยังเห็นโทนสีที่มันต่อเนื่องมาจากข้างนอกนะเป็นเทาเข้มดำๆอะไรแบบนี้ก็ที่จอดรถอ่ะเป็นที่เดียวที่ดำทุกด้านเพราะมันดำได้เนาะตั้งแต่แบบโครงสร้างก่อนโครงสร้างที่เนี่ยเราตรงส่วนที่จอดรถอะครับก็เป็นโครงสร้างเหล็กครับแล้วก็เทคไวสแปนนิดนึงแล้วก็ตัวเสาก็จะสลิมหน่อยนะครับด้วยความที่มันเป็นเหล็กเนาะแล้วก็ดีที่มันบางๆได้ครับก็จอดรถ4คันมีตู้เก็บของที่ใหญ่เลยทั้งผนังฝั่งโน้นก็จะเก็บของได้เต็มๆครับแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยพื้นเนี่ยเขาเป็นโมเสกหินอ่อนขนาด10x10 เซนครับแล้วก็เป็นผิวด้านที่มันเหมือนจะมีรอยอยู่แล้วตั้งแต่ day 1ที่มันมาปูมันก็จะเป็นรอยมันก็จะเห็นเป็นรอยแบบนี้เลยตั้งแต่ไม่ได้แบบเนียบกริปนะฮะใช่ไม่ได้เป็นหินอ่อนแบบเนียบกริปครับตัววัสดุอื่นๆก็ฝั่งนี้ก็เป็นรั้วที่มันสะท้อนจากข้างนอกเข้ามานั่นแหละก็เป็นเหล็กทำสีครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ที่มองเห็นเข้าไปเป็นคอร์ดกลางบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นเหล็กแฟลตบาร์แนวตั้งก็มาขึงให้ตึงแล้วก็ทำสีพ่นนะครับก็เวลามองก็จะดูแบบบางๆเบาๆหน่อยเป็นแบบเฉียบๆเลยมองเห็นแต่เข้าไปไม่ได้นะสวนเดี๋ยวผมพาไปข้างในอีกทีนึงครับแล้วก็ตรงโซนที่เป็นทางเข้าบ้านนะก็จะเน้นเป็นพื้นเป็นกระเบื้องสีดำมีแบบซ่อนไฟตรงบันไดนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวผนังฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าเป็นไม้ฮิโนกิพ่นไฟนะครับเนื่องจากลูกค้าก็เดินทางไปญี่ปุ่นบ่อยแบบทำงานญี่ปุ่น3 เดือนกลับมาเมืองไทย3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็เลยเอาเอลิเมนต์แบบญี่ปุ่นกลับมานิดหน่อยก็ได้เป็นมาฮิโนกินี้กลับมานะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านก็เหมือนแบ่งเป็น2อันฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูที่เดินออกไปแล้วก็ช็อตคัทไปที่ห้องสำนักงานได้อันนี้คือที่เห็นเป็นแนวนี่เปิดเข้าไปได้ใช่เปิดเข้าไปแล้วก็เดินไปส่วนออฟฟิศได้ครับแล้วก็นี่เป็นประตูหลักของบ้านก็เป็นประตูไม้สักทำสีครับก็จะเห็นว่าแค่พื้นที่ส่วนนี้เราก็เล่นวัสดุให้มันมีความหลากหลายใช่โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวให้หมองพาเข้าไปด้านในครับได้ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับสเปซที่โปร่งเลยบริเวณลิฟวิ่งนะแล้วก็เป็นโอเพนแปลนเชื่อมต่อกันหมดเลยใช่แต่ว่าเดี๋ยวให้อ๋องย้อนพูดถึงบริเวณโฟเย่หนึ่งตอนที่เราเดินเข้ามานะได้ก็เริ่มจากประตูอันใหญ่เมื่อกี้ที่เป็นประตูไม้สักข้างนอกพอเปิดเข้ามาก็จะเป็นโถงไว้นั่งถอดรองเท้าแล้วก็ดีไซน์เป็นที่นั่งไม้แล้วก็มีตู้ที่เป็นตู้ปิดครับก็เก็บรองเท้าลกๆข้างในได้ส่วนใต้ตู้เนี่ยเราดีไซน์เป็นตู้ยกลอยเนาะข้างล่างก็จอดรองเท้าที่เราแบบใช้บ่อยๆทุกๆวันก็วางตรงนั้นเลยแล้วก็พื้นที่ข้างนอกตรงนั้นก็เป็นพื้นที่แบบเหมือนหน้าบ้านญี่ปุ่นอ่ะถอดรองเท้าก็จะเปื้อนๆตรงนั้นได้แล้วก็ดีไซน์ให้เขาแบบข้ามสเต็ปอันนึงที่เป็นสเต็ปแบบเป็นหินโรยหินไว้ซ่อนไฟนะครับแล้วก็เข้ามาสู่พื้นที่ของบ้านพอเข้ามาซื้อพื้นที่ของบ้านปุ๊บก็เปลี่ยนพื้นเลยเป็นพื้นสีขาวครับมันจะมีจุดนึงที่น่าสนใจบริเวณโถงก็คือมีเจาะช่องแสงที่เราสามารถมองไปเห็น1คอร์ดแล้วก็มองไปเห็นส่วนของห้องทำงานหรือออฟฟิศใช่ไหมใช่ก็เป็นหน้าต่างที่เราตั้งใจไว้แหละว่าเข้ามาถึงอ่ะเห็นเนี่ยเป็นเหมือนกรอบรูปมองเห็นแต่ก็ไปไม่ได้เหมือนเดิมคือมองเห็นเป็นคอร์ดอีกคอร์ดนึงที่เป็นอินเนอร์คอร์ดข้างในบ้านเป็นคนละคอร์ดกับตรงที่จอดรถนะแล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนใหญ่แล้วก็เข้ามาที่ห้องนั่งเล่นครับคือตอนนี้พอเราอยู่ตรงส่วนพื้นที่คอมมอนแอเรียของบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าทางขวามือคือจะเป็นคอร์ดใหญ่นะฮะคือเป็นคอร์ดที่เราเห็นจากที่จอดรถแล้วก็ด้านซ้ายก็มีอีก1คอร์ดเท่ากับว่าเวลาเราอยู่ในพื้นที่ส่วนนี้มันจะมีคอร์ด2ฝั่งขนาบข้างเลยใช่ก็เป็นสเปซที่ตั้งใจออกแบบให้มันมีคุณภาพแสงที่ดีอ่ะจริงอยู่ผนังบางส่วนผนังส่วนใหญ่แล้วกันมันเป็นสีดำแหละแต่ว่าเรามีผนังที่มันมีแสงสว่างเข้ามาช่วยเนี่ยบ้านมันก็ไม่ได้ทึมมากครับแล้วก็ตรงส่วนนั่งเล่นที่เรานั่งอยู่อ่ะก็ดีไซน์ให้เป็นโถงสูงอาจจะไม่ได้เป็นดับเบิลสเปซนะครับคือเราทำแค่ชั้นครึ่งโดยประมาณพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะประมาณเกือบ5 เมตรมัน5 เมตรแต่เห็นน้องก็มีบอกพี่ว่าก็เป็นโจทย์จากลูกค้าที่จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากได้เป็นดับเบิลรุ่มขนาดนั้นใช่ไหมใช่เขาไม่ได้อยากได้ดับเบิลสเปซแบบจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ได้อยากให้ชั้นบนชั้นล่างอ่ะมันเห็นกันหรือเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากถามเพราะปกติเวลาเราทำสูงแบบนี้แล้วอ่ะเราก็มักจะแบบเห็นคนเดินไปมาชั้นบนหน่อยมีปฏิสัมพันธ์เชื่อมกันอย่างนี้นะอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยก็บางบ้านอาจจะโอเคบางบ้านอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบเลยที่มีคนเดินแบบผ่านไปผ่านมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในช่วงที่สมมติข้างล่างทำการใช้งานอย่างนึงอยู่ข้างบนเราก็อาจจะอยากมีชีวิตส่วนตัวของเราข้างบนไม่อยากให้กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ละกลุ่มคนเนาะแต่ละลูกค้าเลยครับมองขึ้นไปด้านบนฝั่งนี้ก็จะเห็นส่วนของระแนงอลูมิเนียมนะครับในเรื่องของทิศเรื่องของแสงที่เข้ามาตัวบ้านนี่เป็นยังไงบ้างโอเคเอาเรื่องระแนงก่อนอย่างที่บอกไปตัวระแนงอ่ะเราแรปอยู่ที่ชั้น2ประมาณด้านฝั่งหน้าบ้านกับด้านข้างบ้านครับก็เพื่อให้แมสมันดูแบบสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็อีกฟังก์ชันนึงที่สำคัญก็คือมันช่วยบังแสงทางฝั่งเนี้ยมันจะเป็นทิศกึ่งตะวันตกเฉียงใต้โดยประมาณเนาะนั้นแสงที่มันมาเนี่ยด้วยความที่อลูมิเนียมเป็นเส้นแบบบางๆเป็นแบนนะครับเป็นบล็อกเนี่ยมันก็จะช่วยกันแสงได้ห้องเนี้ยจะไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรงเลยจะโดนแสงแดดโดยตรงตอนเช้าทางฝั่งนี้ที่เป็นแบบแสงที่ผ่านเงาต้นไม้มาผ่านประมาณสัก 10:30 11:00 นก็หายไปแล้วครับแล้วนอกนั้นแสงที่เข้ามาในห้องนี้ก็เป็น diffuse light ทั้งหมดเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้อ๋องพาไปดูส่วนของ dining แล้วก็ pantry ต่อครับเราเดินเข้ามาส่วนของ dining แล้วก็ pantry นะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยความสูงของฝ้า
ลดต่ำลงมาใช่ดรอปลงมานิดนึงก็อาจจะประมาณ 2.7 นั่นแหละครับแล้วก็เริ่มเห็นวัสดุด้านบนที่เป็นลามิเนตลายไม้ใช่ครับฝ้านี้ก็เป็นลามิเนตลายไม้เลยให้แบบพื้นที่กินข้าวมันดูโคซี่หน่อยครับทีนี้เรื่องฟังก์ชันครับให้อ๋องเล่าให้หนึ่งเจ้าของมีโจทย์อะไรไงบ้างอย่างพี่เห็นตรงเนี้ยถือว่าเป็น pantry ที่ค่อนข้างใหญ่เลยเขาทำขนมทำอาหารทำอะไรยังไงนะโอเคก็พื้นที่ตรงนี้มันเชื่อมต่อมาจากห้องนั่งเล่นเมื่อกี้ที่เราอยู่เป็นส่วนนั่งเล่นต่อมาทานอาหารแล้วก็เป็น pantry จริงๆมันไม่เรียกว่า pantry หรอกมันคือครัวหลักของบ้านนี่แหละเพราะที่นี่มีครัวเดียวไม่มีครัวไทยไม่มีครัวไทยก็มีครัวอยู่ชุดเดียวเลยเป็นชุดใหญ่ตรงนี้ฟังก์ชันก็มีทุกอย่างที่ครัวควรจะมีอ่างล้างจานเครื่องล้างจานเตาฮูดท็อปอะไรเงี้ยครับก็มีครบทุกอย่างอย่าง pantry เนี่ยก็เราดีไซน์เป็น2ฟังก์ชันอ่ะอันนี้คือส่วนที่เรียกว่าบาร์เป็นเคาน์เตอร์โชว์ก็ใช้เป็นหินจริงเป็น black merkina ทั้งท็อปทั้งรูปด้านอะไรเงี้ยครับก็มีความขาวเป็นเส้นแร่สีขาวแล้วก็หินเป็นสีดำดูแลยากหน่อยแต่สวยส่วนข้างในอ่ะที่เป็นท็อปเคาน์เตอร์ครัวจริงๆเนี่ยก็เป็นหินเทียมหินสังเคราะห์สีเทาก็เลือกให้มันแมทชิ่งเข้ากับตัวหน้าบานงานอินทีเรียนะครับด้านหลังก็มีหน้าต่างเปิดออกได้นะครับใช่ก็เป็นช่องแสงยาวๆเลยครับแค่เปิดออกไม่ต้องเห็นอะไรนะเราทำแค่รั้วข้างนอกให้มันเรียบก็โอเคแล้วให้มันมีแสงเข้าท็อปเคาน์เตอร์เราก็สว่างทั้งแนวครับแล้วก็ในส่วนโต๊ะกินข้าวเนี่ยนะครับตรงส่วนโต๊ะกินข้าวอ่ะก็อย่างที่บอกเราเอาพวกลามิเนตลายไม้มาใช้แต่ว่ามันอยู่บนฝ้าก็มองเห็นอ่ะแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวตัวใหญ่ยาวแบบเกือบ3 เมตรอะไรเงี้ยครับก็ไม้จริงตัวใหญ่ยาวๆเลยเป็นพระเอกของพื้นที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อกันจากตรงเนี้ยก็จะมีระเบียงออกไปด้านข้างบ้านออกไปที่ตัวคอร์ดตรงที่เราเห็นจากที่จอดรถอะครับแล้วก็จะเป็นระเบียงที่มีขนาดใหญ่หน่อยใช้งานได้จริงแล้วก็จะเห็นว่าด้านบนน่ะจะมีห้องนอนที่ยื่นออกไปถ้าผมจำไม่ผิดยื่นจากโครงสร้างไปประมาณเกือบ5 เมตรเพื่อให้เป็นห้องนอนแล้วก็ทำหน้าที่บังแดดบังฝนให้กับตัวระเบียงนี้ก็ระเบียงก็ออกไปใช้งานได้จริงๆครับขนาดค่อนข้างกว้างนะจะเอาเก้าอี้เอาอะไรไปวางได้เลยครับแล้วก็พื้นที่ส่วนของคอร์ดเองก็เราก็จะเห็นแล้วว่ามันให้ประโยชน์ตั้งแต่ตอนเราเดินเข้ามาจากที่จอดรถแล้วก็ตรงนี้เองก็สามารถมองไปเห็นออกไปใช้งานได้นะครับต้นไม้ที่เลือกมานี่คือเป็นต้นนี้คือแก้วเจ้าจอมเนาะเราบ้านนี้จะเลือกฟอร์มต้นไม้ที่เป็นแบบ symmetry ตรงๆแล้วก็กลมๆขอให้มันแบบเป็น geometry form แบบคมๆอย่างเงี้ยแหละครับส่วนถ้าเกิดเป็นคอร์ดอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นต้นข้างฝั่งนี้เป็นต้นล่ำซานก็จะเป็นคอร์ดเล็กที่อยู่ข้างในตัวบ้านที่อยู่กั้นระหว่างห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทำงานทางฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นสู่ชั้น2นะครับใช่แล้วก็มีทางเดินอันนี้ที่ทางเดินเนี่ยก็จะเดินไปที่ห้องน้ำแขกห้องบริการอื่นๆเนาะแล้วก็สุดปลายทางก็จะเป็นห้องทำงานครับโอเคฮะเดี๋ยวให้อองพาไปดูห้องทำงานนิดนึงครับได้ครับตอนนี้เราเดินเข้ามาในห้องทำงานนะครับหรือจะบอกว่าเป็นออฟฟิศก็ได้คือเมื่อกี้พอเดินมาก็จะเห็นว่าตัวบ้านเหมือนเป็นตัว U นะใช่แล้วก็ล้อมคอร์ดนี้ไว้ใช่ครับทีนี้เราจะยืนยันอีกนิดนึงแล้วกันว่านอกจากห้องนี้เป็นห้องที่เราเห็นจากส่วนของ living แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นประตูที่อ๋องบอกในทีแรกเลยนะใช่ครับถ้าจากลงจากรถเนี่ยสามารถจะเดินช็อตคัทมาได้ใช่ก็อาจจะเป็นแบบสำหรับน้องๆในออฟฟิศเอาเอกสารมาให้เซ็นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาถึงก็เข้ามาแค่ห้องนี้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับตัวบ้านครับแล้วก็การดีไซน์ห้องนี้เป็นยังไงบ้างฮะก็ห้องนี้เป็นห้องออฟฟิศแหละแต่ทำงานแค่คนเดียวก็ขอมีโต๊ะใหญ่ๆมีอุปกรณ์คอมให้ครบแล้วก็มีเก้าอี้อาร์มแชร์สักตัวไว้แบบนั่งจิบเครื่องดื่มอะไรเงี้ยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยได้พวกการตกแต่งอินทีเรียเนี่ยในห้องนี้ก็ให้มันดูโฮมมี่ขึ้นเริ่มปรับพื้นเป็นพื้นไม้ engineering wood เนาะโต๊ะและตู้อื่นๆก็เริ่มมีลามิเนตลายไม้เข้ามาอะไรเงี้ยครับแล้วก็หน้าบานทุกตู้สังเกตว่าเป็นตู้หน้าบานปิดหมดเลยก็พยายามเก็บของทุกอย่างเข้าไปในตู้ยกเว้นของที่อยากจะโชว์จริงๆถึงเอามาไว้ข้างนอก
ก็ความรู้สึกก็อย่างที่อ๋องบอกมันจะโฮมมี่ขึ้นนะใช่เป็นขาวๆไม้ๆเพิ่มเข้ามานะครับใช่แล้วก็จุดที่พี่ว่าเวิร์กก็คือเนี่ยมีประตูบานเลื่อนที่เปิดเราจะอยู่ในโหมดแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดวันไหนอากาศดีๆนะใช่ก็ requirement อีกอย่างนึงก็คือ requirement ส่วนตัวเนาะลูกค้าจะไม่ได้บอกแต่ว่าเราอยากได้ก็คืออยากให้มันมีหน้าต่างกว้างๆซึ่งห้องนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่แบบแทบจะไม่โดนแสงโดยตรงอะครับอาจจะโดนตอนเช้ามากๆฝั่งนี้นิดเดียวเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกอาคารทุกอย่างบดบังเงาไปหมดแล้วแล้วก็มีหน้าต่างเราก็เปิดแบบเต็มที่สองข้างมีแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะๆแล้วก็ในระหว่างที่อาจจะนั่งคลุกทำงานอยู่ตรงเนี้ยก็ยังมองเห็นพื้นที่ส่วนนั่งเล่นแต่ฝั่งโน้นได้ครับสมมติคนนึงดูทีวีอยู่ก็ยังเห็นอีกคนนึงที่ทำงานอยู่ใช่ใช่ก็ยังมองเห็นกันแหละแต่ว่าไม่ได้รบกวนกันครับแล้วก็นอกจากที่มันเห็นการเชื่อมโยงระหว่างชั้น1แล้วชั้น2เองก็เหมือนกันนะเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างห้องนอนมาสเตอร์และเดินเชื่อมสะพานมาที่ห้องนอนเล็กโอเคครับงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวให้อ๋องพาไปดูชั้น2ครับได้ครับได้ครับโถงบันไดก็จะเป็นโทนสีเข้มๆนะใช่กลับมามืดๆตรงนี้อีกครั้งนึงแต่ว่าตรงสุดปลายทางเดินเนี่ยที่เป็นชั้นพักบันไดอ่ะก็จะมีเจาะหน้าต่างแล้วก็ให้มีแสงธรรมชาติเวลาเดินผ่านก็ยังมองเห็นตัวต้นไม้ตรงกลางบ้านตรงขอดเล็กๆกันนี้ได้ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะมีวิวที่มองเห็นคอร์ดใช่แล้วก็เห็นต้นแก้วเจ้าจอมนะครับสวยงามเลยเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่ใกล้นะแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงห้องนอนครับให้อ๋องพูดถึงชั้น2นิดนึงว่าเมื่อกี้พอเราเดินขึ้นมาการวางแปลนเห็นมีคอริดอร์ที่แจกออกสู่ห้องต่างๆนะโอเคก็ชั้น2อ่ะเป็นพื้นที่ private เลยครับก็มีแต่ห้องนอนอย่างเดียวเลยครับก็พอขึ้นมาเนี่ยเรามีห้องนอนทั้งหมด3ห้องก็มีห้องนอนมาสเตอร์มีห้องนอนเล็กแล้วก็มีอีกห้องนึงที่จริงๆมันเป็นห้องนอนนะแต่ว่าตอนนี้ปรับการใช้งานเป็นห้องอย่างอื่นแล้วเป็นห้อง entertainment room ไปนะครับแล้วก็ที่ชั้น2เนี่ยตอนเราเดินขึ้นบันไดมาสิ่งที่เราจะเจอก็คือมี pantry ชุดเล็กๆอยู่มีตู้เย็นอาจจะเก็บขนมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเผื่อตอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างโอเคทีนี้พอมาถึงห้องนอนหลักครับการดีไซน์เจ้าของมีโจทย์อะไรเป็นพิเศษไหมฮะอยากได้ทุกอย่างสีดำแต่ผมไม่ได้ทำสีดำให้อ๋อจริงๆอยากได้ห้องนอนดำด้วยห้องนอนสีดำแต่ผมไม่ได้ทำสีดำให้แล้วก็อยากให้มันเปิดโล่งมากๆครับก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละว่าเราเปิดหน้าต่างแบบเต็มที่เลยนะแล้วก็มีต้นไม้ที่เรากำหนดเลยว่ามันต้องสูงประมาณนี้แหละเป็นอย่างน้อยคือถ้าเตี้ยกว่านี้ก็จะไม่ private ละนะครับแล้วก็มีเรื่องพื้นตรงนี้ที่เราดีไซน์ว่าพอเราเปิดหน้าต่างอ่ะเราสามารถนั่งหย่อนขาลงไปได้เลยมันก็จะพอดีกับตัวพื้นที่ยื่นอยู่ด้านนี้ลองเปิดดูนิดนึงนะครับก็คือสามารถจะนั่งแบบนี้ได้ใช่ครับใช่แล้วก็อยู่ติดกับยอดไม้เลยเห็นแบบใบไม้ดอกไม้จริงๆครับคือในส่วนของตัวนี้มันเป็นเหมือนระเบียงแหละแต่ด้วยความที่มันไม่ได้มีการตกนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้แบบเราไม่ได้อยากให้ออกไปใช้เราแค่อยากให้เปิดแล้วยังปลอดภัยอยู่ไม่หล่นลงไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเสริมออปชั่นแบบนั่งหย่อนขาได้นิดนึงถือว่าเก๋ดีนะครับว่าเป็นการดีไซน์อีกหนึ่งมุมพักผ่อนที่เราแบบคิดถึงวิธีการใช้งานให้เราด้วยครับแล้วก็เรื่องการตกแต่งอินทีเรียในห้องเนี้ยก็อย่างที่บอกตอนแรกเขาอยากได้สีดำแต่สีดำมันอึมครึมมากๆจริงๆก็ลองทำภาพ3 มิติแล้วลูกค้าก็ไม่ไหวเหมือนกันสุดท้ายมันก็เลยกลับมาเป็นสีขาวนี่แหละครับก็เป็นพื้น engineering wood ทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเลยผนังก็ใช้เป็นติด wallpaper สีขาวแล้วก็มีการซ่อนไฟเยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นหัวเตียงมีซ่อนไฟที่ด้านข้างของขอบผนังทั้งหมดเนี่ยครับขอบม่านทั้งหมดก็มีซ่อนไฟหมดเลยก็เป็นไฟเหลืองเยอะนะใช่ถ้าเป็นตอนค่ำๆเนี่ยแสงก็จะนวลตาไม่ได้สว่างจนเกินไปไม่ได้ขาวโพลนครับอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือความสูงจากพื้นถึงฝ้ามันจะไม่ได้แบบสูงมากเท่าไหร่นะใช่ทั้งพื้นที่ส่วนนี้แล้วก็ส่วนของ dining pantry หรือห้องทำงานอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ต้องสูงมากถ้าผมจำไม่ผิดบ้านเนี้ยเกือบทุกสเปซจะ2.70 เมตรครับซึ่งบ้านหลังอื่นบางทีอาจจะแบบ
อาจจะไป3 เมตร 3 เมตร 30อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันแล้วแต่ว่าลูกค้า prefer แบบไหนนะบางคนเขาตัวเล็กอ่ะใช่พอเราทำค่าสูงมันก็รู้สึกลงเด่งจริงๆครับแล้วก็ด้านหลังของตรงผนังหัวเตียงนี่ก็จะเป็น walk in เป็น walk in closet ไม่มีหน้าบานด้วยก็เป็นแขวนเสื้อไปเลยเก็บของจับของง่ายๆหน่อยอาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากแต่ว่ามันใช้งานได้จริงๆแล้วก็ถัดจากตัว walk in เนี่ยก็เจอห้องน้ำใหญ่เลยครับอ่างล้างหน้ามี heat and her มีโถส้วมส่วนอาบน้ำแล้วก็มีอาบน้ำอันแบบใหญ่บิ๊กเบิ้มอยู่ข้างในซึ่งในห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีติดแอร์อีกด้วยนะใช่ใช่ใช่ให้คิดอารมณ์แบบแช่ออนเซ็นในวันที่หิมะตกนี่คือเป็นภาพที่ใช่ใช่เป็นภาพนี้เลยอยากได้เราแช่น้ำร้อนนะแล้วเราเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำแล้วผนังแถวนั้นก็เป็นผนังแบบเป็นไม้ฮิโนกิพ่นไฟเข้าไปอยู่นั้นก็คือไปญี่ปุ่นเลยให้แบบรีมายถึงความเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาใช่ใช่ครับนี่ก็เป็นส่วนของสะพานนะที่เมื่อกี้เราเห็นจากห้องทำงานตรงนี้ครับใช่ครับให้ออกเล่านิดนึงเพราะว่าจริงๆจะเห็นว่าจากมาสเตอร์เบดรูมอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่ห้องเอนเตอร์เทนเมนต์ก็จะเป็นโถงทางเดินยาวๆนะใช่ก็โถงทางเดินเนี้ยเป็นความตั้งใจของเจ้าของว่าอยากมีผนังว่างๆที่แสงดีๆเพื่อเอาไว้แขวนรูปเราก็เลยดีไซน์ว่าทางเดินที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เหมือนเป็นแบบเป็นฮอลล์เป็นแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทิ้งผนังว่างๆแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้าไปดีๆให้เขาโชว์รูปได้เนาะแล้วพอสุดทางเดินเนี่ยก็จะมาสู่สะพานตรงนี้ที่เรายืนอยู่ซึ่งสะพานเนี่ยมันก็คือแค่เชื่อมต่อระหว่างทางเดินไปที่ห้อง entertainment room ข้างนึงจะเห็นสวนกลางบ้านนี่แหละครับต้นไม้พระเอกของเราเนี่ยก็จะแทบเห็นจากทุกสเปซแล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นเป็นตัวระแนงอลูมิเนียมที่มันแรปชั้น2อยู่นะครับส่วนหนึ่งที่พี่ชอบก็คือมันเป็น transition นะแต่มัน transition ที่เรายังคงได้สัมผัสกับพื้นที่สีเขียวภายนอกเห็นวิวเห็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ยนะเอาจริงๆทางเดินอันเนี้ยมันสิ้นเปลืองมากเลยครับนึกออกอยู่แต่ก็เป็นไอเดียที่พอเราขายลูกค้าเนี่ยนี่เขาเอาเพราะว่ามันสร้างความพิเศษให้กับสเปซให้กับบ้านนี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นทางเดินที่ดูแบบเดินทางอื่นก็อาจจะได้มั้งแต่ทางนี้มันพิเศษอ่ะครับแล้วในห้อง entertainment room เนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างโอเคก็ในห้องเนี้ยตอนแรกเราออกแบบเป็นห้องนอนนะครับตอนนี้มันถูกปรับการใช้งานเป็นห้องออกกำลังแล้วก็มีเครื่อง VR ครับแล้วก็ในห้องเนี้ยมีพื้นที่แบบมันก็กว้างพอแหละเล่นโยคะอะไรได้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำที่สามารถล้างตัวตรงนี้ได้เลยอาจจะไม่ต้องเดินข้ามไปข้ามมาไปที่ห้องอื่นครับจริงๆห้องนี้ก็ถือว่าสามารถจะมองเห็นวิวของคอร์ดนี้ด้วยเหมือนกันใช่ใช่ก็ถ้าในอนาคตได้กลับมาเป็นห้องนอนจริงๆอ่ะมันก็เป็นห้องนอนที่อาจจะคุณพ่อคุณแม่ก่อนเข้าห้องนอนมาสเตอร์ดูซะหน่อยยังเปิดไฟอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ครับเพราะจริงๆถือว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่อยู่ลึกสุดแล้วกันนะเวลาเราจะเดินเข้าหาใช่ก็จะมีความ private มากหน่อยใช่ครับครับเรามานั่งเป็ดเครปกันตรงระเบียงนะครับครับใช้งานได้จริงเห็นไหมเป็นพื้นที่ที่กำลังดีมีห้องนอนที่แบบยื่นมาบังแดดจริงตอนนี้คือเที่ยงแต่ว่าไม่ร้อนเลยครับแต่ว่าทิศนี้อย่างที่บอกคือตะวันตกเฉียงใต้ใช่ตะวันตกอยู่ทางนู้นวันนี้ก็คือเดี๋ยวตอนเย็นๆก็อาจจะแทงเข้ามาหน่อยแล้วก็อาจจะไม่มีปัญหานะถ้าเรานั่งข้างใต้นี้แสงไม่เข้าไปในบ้านเลยก็คือถ้ายังอยู่บนระเบียงเนี้ยโอเคครับจริงๆจะทำเป็นฟีลแบบหาโต๊ะเตี้ยๆกินหมูกระทะอะไรก็ได้ได้เลยเมื่อกี้พี่ก็ถามอ๋อป่ะนี่เขาก็ไม่ได้มีพวกบ่อปลาสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะอ๋อไม่ครับบ้านสมัยใหม่แหละวัยรุ่นเราก็อยากจะดูแลมันน้อยๆก็สร้างบ้านที่มันดูแลง่ายทั้งวัสดุที่เราเลือกอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมางานสวนเนี่ยจริงๆที่ออฟฟิศไม่ได้ออกแบบสวนนะแค่ไกด์ว่า
ควรมีต้นประธานต้น อืม รองอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็เป็นฟอร์มประมาณไหน อืม อืมซึ่งมันก็จะเป็นสวนแบบคลีนอย่างนี้แหละครับ อืม ใช้งานง่ายๆ ดูแลง่ายๆ ครับ อืม แต่จริงๆอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือเรื่องของการ maintenance นะเพราะทุกวันนี้พี่ว่าแต่ละคนเองก็จะมีโจทย์มีความต้องการที่ต่างกัน ใช่ ซึ่งสุดท้ายถ้าเรารู้ตัวเราเองดีที่สุดอะว่าเราต้องการอะไรพี่ว่านั่นแหละไม่ต้องไปตามใครนะเพราะบางทีเห็นคนนั้นมีสระว่ายน้ำอยากจะมีบ้างแล้วถ้าคุณไม่ได้ใช้หรือคุณต้องมาดูแลก็เหนื่อย ใช่ บ่อปลาอะไรเงี้ยจริงๆพี่คิดมันก็ ถ้ารักจริงมีได้แต่ถ้าไม่ได้รักจริงอยากเป็นแฟชั่นเงี้ยก็ผมเองก็จะมักจะแนะนำลูกค้าว่าอย่าเพราะมันจะเป็นภาระเนาะคือเราอาจจะไป enjoy กับมันเวลาเราไปโรงแรมไปรีสอร์ทไปอะไรเงี้ยดีกว่าครับทีนี้อยากถามอ๋องถึงมุมมองของอ๋องบ้างหลังจากที่ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้ฮะมีประสบการณ์หรือมีอะไรที่อยากแชร์บ้างครับโอเคก็บ้านเนี้ยเริ่มออกแบบกันมาตั้งแต่ปี 2018 เลยนะโอ้คือเป็นโปรเจกต์ที่ยาวมากถ้านับกันก็7 ปีระหว่างทางมันก็มีอะไรเยอะครับเจ้าของที่มีความต้องการเปลี่ยนไปคือมันเปลี่ยนหมดแล้วพี่ตั้ง5 ปี 6 ปีใช่ไหมจนถึงวันนี้คือ7 ปีเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วถ้ามีลูกก็ลูกโตแล้วโตแล้วแต่ว่าเนี่ยก็คือความต้องการมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าดีไซน์โดยส่วนใหญ่มันคงเดิมครับมันจะมีเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนการใช้งานไปเลยมากกว่าเนาะพวกวัสดุต่างๆมันก็มีเปลี่ยนไปบ้างจากวันแรกที่ออกแบบจนถึงวันเนี้ยมันมีวัสดุใหม่ๆก็เริ่มเลือกใหม่ใช้ของใหม่ออกแบบดีเทลใหม่อะไรเงี้ยเพื่อให้มันอัปทูเดตครับแต่ก็ถือว่าเวลาเราดีไซน์บ้านโมเดิร์นรูปร่างหรือว่าฟอร์มหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอาจริงก็จะบอกว่ามันก็มีความทำเลยเหมือนกันนะใช่ก็อย่างที่ออฟฟิศเราก็จะไม่ได้ทำงานที่มันแบบฉูดฉาดมากเราอยากให้มันอยู่ไปได้นานๆอย่างบ้านนี้ก็พิสูจน์แล้วมันตั้ง 7-8 ปีแล้วเนาะมันก็ยังอยู่ในแบบเป็นยังไงตอนก่อสร้างมาก็ 90% ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วมาวันนี้มันก็ไม่ได้ดูล้าสมัยนะผมว่าก็ถ้าบ้านมันมีสัดส่วนอาคารที่ดีมีสเปซที่ดีมีลมมีแสงที่ดีมันก็สะท้อนมาเป็นอาร์คิเทคเจอร์ที่ดีได้อาจจะโชคดีด้วยมั้งครับที่ดินนี่มันพอดีนะกับฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการมันพอดีกันนะงบประมาณด้วยมันก็เลยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจะได้ออกมาเป็นบ้านหลังนี้